สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกะละมังวีทูเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกมตัวร้ายของสังคมเกมเป็นเพียงความบันเทิงหรือเป็นต้นเหตุของปัญหาความรุนแรงและแก๊งอาชญากรรมกันแน่เรื่องนี้นะครับถูกถกเถียงมานานคนที่ไม่เล่นเกมมักจะมองว่าเกมแนวอาชญากรรมส่งเสริมให้เยาวชนมีพฤติกรรมเรียนแบบความรุนแรงแต่จริงๆแล้วนะครับเกมเป็นแค่โลกเสมือนไม่ควรถูกนำมาเหมารวมนะครับมีงานวิจัยมากมายนะครับพยายามเชื่อมโยงเกมกับพฤติกรรมก้าวร้าวแต่เราควรถามกับว่ามันเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากเกมจริงๆหรือมีปัจจัยอื่นที่ถูกมองข้ามอยู่อีกไหมคนคนหนึ่งนะครับจะก่ออาชญากรรมได้เขาเคยอ่านหนังสือแนวอาชญาวิทยาหรือเปล่าเคยดูหนังที่มีฉากความรุนแรงไหมเคยได้รับอิทธิพลจากข่าวที่ลงลึกถึงวิธีการวางแผนก่ออาชญากรรมหรือไม่แต่ทำไมทุกครั้งที่เกิดเหตุเกมกลับกลายเป็นแพ้รับบาปเสมอเกมมีหลายประเภทนะครับทั้งเกมบริหารจัดการเกมเพื่อการศึกษาเกมกีฬาหรือแม้แต่เกมแนวอาชญากรรมทุกเกมล้วนให้ผู้เล่นได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างไม่ต่างจากการอ่านหนังสือหรือนวนิยายนะครับแล้วทำไมพอเกิดอาชญากรรมเกมถึงโดนโจมตีเป็นอย่างแรกพูดถึงเกมแนวอาชญากรรมนะครับหนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ GTA นะครับหรือชื่อเต็มก็คือ Grand Theft Auto นะครับเป็นเกมที่ทำให้ผู้เล่นได้สำรวจโลกกว้างครับก็สามารถจะไปขโมยรถได้ทำลายสิ่งของได้ทำลายผู้คนได้ทำภารกิจต่างๆได้นะครับและใช้ชีวิตในแบบที่อาจจะผิดกฎหมายในโลกจริงได้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ GTA นะครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมอาชญากรรมแต่มันสะท้อนสังคมและนำเสนอเรื่องราวแบบภาพยนตร์ภายในเกม Amanda! Amanda! You better not be! Not in my house. Fuck you, Michael. Go away. I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife in my own bed? Michael, go away. No, I'm sorry, bro. She said you had an arrangement. You and I are gonna have an arrangement. I'm gonna arrange your fucking funeral. I'm really sorry, bro. I'll comp the session. I promise. You are dead, man. Fuck. Dead! Come here! Ah! แต่ว่าในไฟเอ็มนะครับเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในปัจจุบันนะว่ามีผู้เล่นหรือมีเด็กเข้าไปเล่นเยอะนะครับแล้วมีพฤติกรรมเรียนแบบนะครับซึ่งไฟเอ็มเนี่ยเป็นมอดนะครับหรือเป็นส่วนเสริมที่ผู้เล่นพัฒนากันเองซึ่งมีระบบที่ทำให้ผู้เล่นสามารถตั้งแก๊งสร้างอำนาจหรือค้ายาค้าขายอาวุธทำธุรกิจผิดกฎหมายในเกมและหลายครั้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมได้ถูกนำมาใช้ในชีวิตจริงแต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งดีๆของไฟเอ็มก็มีเช่นกันเพียงแค่มันไม่สนุกเท่ากับการเล่นเชิงการก่ออาชญากรรมเท่านั้นเองงั้นเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าผู้เล่นนะครับที่เล่นเกม GTA ในมอดไฟเอ็มนั้นมีการโรลเพลย์นะครับแสดงบทบาทสมมุติให้ใกล้เคียงกับของจริงอย่างไรบ้าง Katie Paul 3, shots fired, shots fired. Let me see your fucking hands. Get on the ground now. Suspect down, hold fire, suspect down. Hands up, right now. Hands up. Back up, back up, back up, back up. Drop it. Don't move. Don't move. We got shots fired, suspects down. Michael, don't do it. ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับการที่เราเล่นเป็นตำรวจนะครับเราจะต้องรอให้คนกระทำผิดเพราะว่าตัวตำรวจเองนั้นไม่สามารถจะไปจับคนมั่วซั่วได้นะครับและคนเล่นหลายๆคนก็ไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นโจรอย่างชัดเจนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะเล่นในส่วนอื่นที่เป็นการก่ออาชญากรรมมันเลยง่ายกว่าและมันก็สนุกกว่านะครับในฐานที่ได้ทำลายได้ต่อสู้นะครับได้กลั่นแกล้งนะครับในส่วนของตำรวจหรือคนต่างๆที่อยู่ในเกมนะครับพอเวลาโดนจับก็เข้าคุกนะครับอาจจะมีแล้วแต่บางเซิร์ฟเวอร์มีการจ่ายค่าเสียหายบางอย่างแล้วก็ออกจากคุกมาวางแผนก่ออาชญากรรมใหม่และด้วยความคึกขนองเหล่านี้เองหลายครั้งนะครับที่มีข่าวว่ามีเคสกลุ่มวัยรุ่นนะครับเริ่มต้นจากการตั้งแก๊งในเซิร์ฟเวอร์ไฟเอ็มก่อนที่จะพัฒนากลายเป็นแก๊งในโลกจริงมีการวางแผนปล้นเหมือนในเกมและสุดท้ายก็ถูกจับกุมนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าแม้ว่าจะใหญ่มาจากไหนในเกมก็ตามก็ยังถูกกฎหมายจัดการได้อยู่ดีเรื่องนี้นะครับทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเกมเนี่ยเป็นตัวที่ปลูกฝังพฤติกรรมผิดๆไหม
แต่ความเป็นจริงก็คือนะครับเกมมันก็เหมือนกับมีดครับมันสามารถใช้ทำอาหารก็ได้หรือมันจะเอาไปใช้ทำร้ายคนก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ที่ถือมันอยู่นะฮะเกมนะครับคืออีกหนึ่งสังคมที่มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองไม่ต่างจากโลกจริงเช่นห้ามโกงห้ามใช้บั๊กห้ามใช้คำหยาบคายหรือห้ามกระทำผิดกฎการแข่งขันใดๆนะครับผู้พัฒนาเกมเองก็จะมีกลไกในการป้องกันพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับเช่นถ้าไม่ต้องการให้ผู้เล่นโกงพวกเขาก็แค่ประกาศกฎว่าห้ามทำหรือเขียนระบบเกมขึ้นมาเพื่อห้ามไม่ให้ทำก็คือจะทำไม่ได้ในเกมนะครับมันก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในเกมเสมอๆกรณีที่ผู้เล่นค้นพบอะไรใหม่ๆแล้วผู้พัฒนาไม่ได้ตั้งใจนะครับถ้าเปรียบเสมือนนะครับโลกความเป็นจริงนะครับเป็นเกมสภานะครับก็คือผู้พัฒนาเกมตำรวจก็คือกฎหมายนะครับผู้บังคับใช้กฎหมายที่ผู้พัฒนาออกแบบมาและประชาชนก็คือผู้เล่นเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วสภาไม่ได้คิดหรือผู้พัฒนาไม่ได้คิดเขาก็ต้องออกกฎใหม่ๆมานะครับและตำรวจก็จะต้องเอาไอ้สิ่งนั้นที่เป็นกฎมาบังคับใช้นะครับส่วนประชาชนนะครับหรือผู้เล่นก็ต้องปฏิบัติตามนะครับแต่ในความเป็นจริงนะครับตำรวจนะครับกลับเป็นตัวกลางที่ทำให้ระบบนี้ล้มเหลวนะครับลองคิดดูนะครับว่าเหตุการณ์เดียวกันนะครับเรามีจุดเริ่มต้นกับเส้นชัยนะครับจุดเริ่มต้นอยู่ข้างบนเลยนะครับเส้นชัยอยู่ข้างล่างนะครับสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องทำก็คือวิ่งจากด้านบนลงมาข้างล่างตามเส้นทางที่กำหนดนั่นคือกฎกรณีของเกมนะครับผู้เล่นโดยทั่วๆไปแล้วก็คงจะวิ่งตามเส้นทางที่เห็นนะครับเพราะมัน make sense แต่ก็จะมีผู้เล่นบางคนที่อยากจะชนะนะครับแน่ๆเลยโดยที่ไม่ต้องมาวิ่งตามหลังนะครับก็เลือกที่จะวิ่งทางลัดแม้ว่าผู้พัฒนานะครับจะประกาศว่าห้ามวิ่งนะครับตรงจุดที่มันเป็นทางลัดต่างๆแต่คุณคิดว่ามันจะห้ามได้ไหมผมบอกเลยว่าห้ามไม่ได้นะครับการแก้ไขปัญหานี้นะครับมีทั้งการลงโทษโดยการแบนออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือสร้างกำแพงหรือกฎเกณฑ์นะครับหรืออะไรก็ตามมาขวางกั้นไม่ให้ผู้เล่นวิ่งลัดในจุดนั้นได้นะครับจะเห็นได้นะครับว่าเกมก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาของเกมแต่ลองกลับมามองดูความเป็นจริงนะครับหากมีผู้เล่นนะครับวิ่งทางลัดกฎหมายก็ควรจะทำงานถูกไหมฮะแน่นอนว่าการตรวจจับอาจจะไม่ได้เร็วมากเท่ากับกฎของเกมหรือระบบเกมที่มีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับตลอดเวลานะครับแต่สภาพกฎหมายในตอนนี้นะครับมันเป็นสภาพที่แบบว่าคนนี้จับคนนั้นไม่จับนะครับคนนั้นมองไม่เห็นคนนี้เห็นแต่ทำเป็นมองไม่เห็นนะครับมันก็เป็นปัญหาเรื่องของความไม่ยุติธรรมในสังคมถ้ากฎหมายนะครับทำงานอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกันทุกคนแล้วมันจะมีใครไหมสักคนนะฮะที่จะกล้าละเมิดกฎนี้กะว่าให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบนิดนึงตำรวจบอกอะไรรู้ไหมไม่สะดวกรับแจ้งความตอนนี้เอ้า ตำรวจสภ.วารินชำราบทำไมไม่รับแจ้งความยายบอกว่ามันไม่แฟร์นี่นะตำรวจไม่รับแจ้งความก็บอกว่าลูกชายแม่ยังไม่มีบาดแผลก็เลยแจ้งความไม่ได้แล้วก็ล่าสุดเห็นว่ามีคนโดนทำร้ายไปแล้วคนหนึ่งชาวบ้านก็เคยไปแจ้งความกับตำรวจก็ไม่รับแจ้งพูดง่ายๆคือตำรวจเขาไม่รับแจ้งเขาบอกว่าเอารถติดไฟแนนซ์ไปขายใช่ซึ่งจริงๆแล้วเขาเคลียร์ไฟแนนซ์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะเป็นไงครับบางเสาธงเขาบอกมาแบบนี้ว่าต้องให้เขาฆ่ากันก่อนใช่ไหมคุณถึงจะทำคดีได้แล้วอีกกรณีหนึ่งที่เมื่อกี้นี่พูดบอกว่าไม่รับแจ้งความเนี่ยจริงๆแล้วแจ้งความที่ไหนก็ได้ฝากท่านผู้กำกับฝากท่านผู้การและท่านผู้บัญชาการชาวบ้านเดือดร้อนนะครับเห็นใบแจ้งความไหมฮะคดีไม่กระดิกฮะนี่แหละครับปัญหาที่แท้จริงรู้ไหมครับผมเคยแจ้งตำรวจนะครับเมื่อพบเห็นเหตุการณ์ทั้งที่กำลังทำผิดกฎหมายและก็เหตุการณ์ที่ควรจะต้องระงับก่อนเกิดเรื่องนะครับโดยการโทรไปได้แหละหรือจะไปแจ้งความที่สน.นะครับแต่นะครับกลับได้รับคำตอบที่โคตรน่าประทับใจเลยนะครับว่าก็น้องจะไปเดือดร้อนแทนคนอื่นทำไมน้องเนี่ยรู้จักอดทนบ้างนะน้องไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทุกเรื่องก็ได้หรือที่เด็ดสุดนะครับที่ผมแบบจำติดตราตึงใจมานานจนถึงทุกวันนี้ก็ครับเขาก็เลยบอกว่ารอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยมาแจ้งนะรู้ไหมครับเหตุการณ์นั้นคืออะไรเป็นเหตุการณ์ที่คนกำลังถือปืนแกว่งไปมาอยู่สถานที่ห้างแห่งหนึ่งแบบแถวบริเวณลานจอดรถนะครับแต่ยังไม่ยิงกันนะผมก็รีบโทรไปแจ้งปรากฏว่านี่แหละครับคือคำตอบรอให้ยิงกันก่อนนะค่อยโทรมาใหม่ คือแบบมันเป็นอะไรที่พีคมากสำหรับผมในตอนนั้นนะครับแล้วผมก็ได้เรียนรู้จากสังคมนะครับจากการใช้ชีวิตว่าที่จริงแล้วตำรวจมักจะพึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับคือถ้ามันไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องดำเนินการอย่างจริงจังนะครับคือตำรวจนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวเองได้รับความเดือดร้อนเช่นอาจจะถูกประจานเอาเรื่องไปแจ้งนักข่าวหรือถ้ามีทนายไปทนายก็จะขู่บอกว่าถ้าไม่รับเรื่องเนี้ยก็จะโดนข้อหา157นะครับ
น้อยนักนะครับที่เราจะเห็นนะครับตำรวจได้รับทำคดีอย่างตั้งใจนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาจากการขึ้นโรงพักเพื่อไปแจ้งความถึง2ครั้งนะครับและการโทรแจ้งเบอร์โทรศัพท์191ถึง3ครั้งก็ไม่เคยเลยสักครั้งนะครับที่จะได้รับความเห็นใจนะครับหรือมีการแสดงความตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือจากตำรวจเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเกมนะครับเป็นเพียงเครื่องมือในการถ่ายทอดประสบการณ์ความผิดทางกฎหมายก็คือความผิดทางกฎหมายเมื่อกฎหมายในโลกจริงไม่สามารถป้องกันอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพมันไม่ใช่ความผิดของเกมนะครับแต่มันเป็นความผิดของระบบที่ล้มเหลวจากผู้บังคับใช้กฎหมายที่ไม่แข็งแรงนะครับทำให้ทุกคนต่างคิดว่าก็ทำผิดได้ไม่เห็นเป็นไรเลยในเมื่อมันยังไม่แจ็คพอตที่เราเรื่องนี้มันยังไม่ใหญ่พอเราก็สามารถลอยนวลต่อไปได้แล้วแบบนี้ใครกันครับที่มันจะกลัวกฎหมายนะครับแล้วคุณล่ะคิดว่าเกมเป็นสาเหตุของความรุนแรงจริงๆไหมหรือแท้ที่จริงแล้วนะครับมันเป็นปัญหาของระบบทางสังคมปัญหาของระบบกระบวนการยุติธรรมสามารถคอมเมนต์นะครับบอกที่ใต้วิดีโอนี้หรือเล่าเรื่องราวของคุณนะครับเพื่อบอกต่อคนอื่นที่มาอ่านต่อได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เรื่องนี้ถูกพูดถึงกันได้อย่างกว้างขวางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย